ตัว20ดีค่ะ3ตัว100ก็มีหวานให้ได้จ้าแล้วก็หนังก็ได้เป็นหางคูเหรอหอมเลยค่ะได้จ้าคนเยอะอยู่นะใช่รถไม่ถึงได้ไม่เยอะขนาดนั้นไปนี่กันไปหา มาว่าที่กี่โมง ยายรออยู่นี่กันนะคุณแม่เปิดอะไรเนี่ยทอง ไม่รู้ที่กี่โมง
แต่คู่ที่ได้อะไรเดินมาเอามือนู้นยายยิ่งใหญ่เลยน้ำสูงไม่น่าเพื่อกินมาอย่างเดียวล่องเรือนะล่องเรือบรรยากาศจะเย็นๆนะ300 บาทครับครึ่งชั่วโมงนะผ่านเชลีเอาแม่กองครับก็จะมีเวลาและท่านที่เราสนใจก็ในชอบบรรยากาศจะเย็นๆแบบนี้ก็ขอเลยครับผมเย็นๆนะแล้วก็ล่องเรือนั่งเรือกันเจ้าที่คนขับคนไปได้เลยครับลำก็สอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับสอบถามพูดคุยกันแชทสำหรับท่านที่มาแล้วนะครับนะถ้ามีเวลามาพักผ่อนกันพรุ่งนี้ก็เอามาล่องเรือนั่งเรือเที่ยวกันสักรอบหนึ่งได้เลยนะครับ ไปนู้นเลยปะ คือกี่บนอะไรนี่จะมีที่ใจเลย ไม่มีแล้ว กันกันได้ แต้มหอยเจ๋งอะออกมาลงจับเนอะรถไม่มีเลย เริ่มเหนียวตัวแล้ว
ดูริมทะเลว่าขามเลื่อม มันตอนตลาดแม่กลองเราเบียร์ย่างเยอะนะแล้วเราก็มีผักไหนตลาดแม่กลองเนี่ย ได้ต้มได้จ้าไข่ทอดไข่หวานกุ้งไฟฟ้ากรอบจ้าทูชาเก็ตได้จ้า ได้เลยจ้า อันนั้น50 บาทไม่เป็นไร วัดอะไรอะไรคะ ซื้อเดี๋ยวแม่มาหลบก่อนเกะกะทางเขา ได้ชิมได้จ้าไข่ร้อนไข่หวานไข่ลายจ้าแล้วก็นั้นก็ได้ทำได้ลดได้นะจ๊ะ ก็เล็กได้จ้ะ มาเนี่ยเป็นที่เด็กนี่แหละมานี่นะเป็นกระดิ่งสารพัด12 วัน 9 คืนนะมีเราต้องจังมากมาย ที่นี่ก็ได้ เราคงย้อนยุค9 วัน 9 คืนด้วยกันถ้าใครมีโอกาสมีเวลาแยกวังมันดาว เอาวะ จังหวัด ไป รา เดิน ช วะ บุรีเท่านั้น เดินไป นะ เรื่อย วัดสุกรีธรรมารามนะที่จังหวัดเพชรทองนะลูกนิมิตการนำสนาพลบุญที่นะเรื่องทำบุญถวายพระบาท20 บาทอนุโมทนาสาธุโดยบุญรักษาเวลาคุ้มครองท่านนะผมก็จะเป็นมงคลโดยการไปดวงดีนะทุกให้ทุกมาจงมาโรคให้ไปโรคไปให้เป็นอะไรที่ไม่เดือดนะจงมาจงหายไป กินเล็กเปล่า ได้เรียบร้อยค่ะ ดูก่อนได้ถามได้แล้วได้นะคะลูกหอยลอกไข่หวานไข่ลาย3 ลูก3 3แล้วได้จัดดูก่อนได้ค่ะ อะไรนั่นแก เดี๋ยวหมด ชิมได้จ้าไข่ร้อนไข่หวานไข่ลายค่ะ ใส่แก้วใส่น้ำแข็งมีนะคะ ลูกตาลลูกลาลูกชิ้นลูกจาก ซื้อแล้วไปทักได้เดี๋ยวใช่ ทองตรงกลาง เลือกไปของมาไม่เลยนี่ได้เพิ่มได้จ้า อ
จริง ขนาดวันเสาร์ ๆทำไมอาจจะตีอาจจะเป็นยังไงมั้งไม่เหมือนอัมพวาเลย อัมพวาไม่เข้ามาคนเยอะ เยอะ เพราะมันช็อปได้ไงมันมีที่กินไงที่นี่มันน้อยน้อย แล้วแต่คน ครับนี่ คนท้องอ่ะนี่เลยจริง ไปกินตังจำไม่ได้อุ้ยทะเลเอาฟ้อง ฮะถูกค่ะใหม่ๆสดๆเลยจ้าเนื้อไม่นิ่มไม่มันไม่ต้องเอาไปนะคะ ไม่มีคนเลย มาชิมได้จ้าคนละครึ่งได้นะคะมาเปิดไข่เปิดไข่แช่ค่ะร้อนๆบนเตาเลย350 300เลยนะครับจากคนละครึ่งได้นะคะเดียวเหลือบาทไหวหวานไหมชิมได้เลยสั่งได้เลยจ้าน้ำเย็นๆเลย ลายไหนหวานทุกก่อนได้เลย ไปหาที่นั่งไม่ต้องเลยค่ะที่วันได้นะคะเดี๋ยวก็จะมีเซ็นเตอร์เข้าไปเซ็นได้นะคะกดลงอันนี้ที่เป็นก่อนได้ค่ะไอ้บ่อยแกไปส่งไอ้ตู้แล้วไปเยอะแล้ว เฮ้ยหมดของเหล็ก ปูมาได้เยอะแล้วจำได้ไม่เย็นไปหมดเลยอ่ะไม่ตีไม่ดีขึ้นไม่เย็นไปหมดเลยหวานดีแล้วอยู่แล้วจริงๆไม่สดชาไทยมะนาวแบบน้ำเป็นแก้วต่างๆ80 บาทจ้าแกะไปที่50 บาท100เลยค่ะลองได้เป็นอร่อยตัวมีเนื้อมีมันมีไข่นะ6 ไม้ 50ค่ะปลาหมึกละ50 บาทค่ะกุ้งมีกะเพรา100ค่ะเข้ามาดูกันได้นะครับ พี่ดูก่อนได้เลยจ้า ใครรับไปเลยเฮ้ยค่ะ เราเพื่อข้างบน กินหวานแน่นอนนะ กินได้นะไปเดินบนลองไม่กินไอ้นี่โป่งเอ้ยทำไมให้ป้าถือได้ป้าก็จะไม่กินน้ำเลย
ป้าคนนี้เรากำลังสงสารที่มันดูเงี้ยบเหงาขนาดบนเขาวันอาทิตย์มันไม่ตั้งเลยบนนี้ตัวก็ไม่จังคืออะไรไม่อยากกินหรอกตัวเมากินข้าวนะเดี๋ยวสองคนนะสิดีกับเราได้เดี๋ยวไปกินเราไม่อยากกินหอมนะแล้วเรากินปลาหมึกกับอิ่มแล้วเธอก็เอาข้าวไปต้มปลาหมึกตัว20พีค่ะ3ตัว100ก็มีนั้นตัวละ20ค่ะมี2ตัวไข่หมึก3 ไม้ 50 ไม้เดียว20 3 ไม้